ใจเราที่เป็นประชาชนใจแผ่นดินสงครามชีวิตไม่ทำได้ช้าสุดท้ายศาสนาอยู่ฝั่งไทยแต่บางอย่างยังเกี่ยวจึงทำสงครามอาลัยสชีวิตที่ทุกแผ่นดินสองสิ้นชีวิตได้ถึงสวรรค์ยิ่งเกิดแผ่นดินที่ไม่พอจะทำอะไรกับไปศาสนาอยู่มองตาแต่กลับอยากแผ่นดินเดียวกันจึงทำสงครามแยกเป็นอาลัยชาใจที่จะเป็นเราเยรูซาเล็มอาจารย์อยู่เยรูซาเล็มอาจจะเป็นตัวไม่อาบร้อนทำสงครามอยู่ชีวิตที่ทุกแผ่นดินสงบสิ้นชีวิตได้ถึงสวรรค์ยิ่งเกิดแผ่นดินที่ไม่พอจะทำอะไรเป็นเด็กชาวบ้านอายุ12แต่ยังรู้ว่าสองมือสองใครจะทำสาสอย่าทอดใจตราบที่ลมหายใจยังมีสายยังสวยงามมันให้เต็มที่ไม่ได้คงที่ฟังฝัน
ก็ต้องลุกขึ้นสู้ใหม่อย่าถอดใจตราบที่ลมหายใจยังมีฟ้าหลังฝนยังสวยงามมันเป็นที่ที่ไม่ลาคงที่ความฝัน